แล้วคนนี้ล่ะเว้ยแล้วคนนี้ล่ะคะโอ้ยเหนื่อยจริงๆโอ้ยเหนื่อยจริงๆนะโอ้ยเหนื่อยโอ้ยมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยจริงๆนะอยู่โอ้ยมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยจริงๆเว้ยทำไมล่ะหมาหน่อยเหนื่อยแล้วเหรอเอาใหม่สิมันเหนื่อยจริงๆโอ้ยทำไงอ่ะทำยังไงล่ะมันเหนื่อยเว้ยเป็นลมดีกว่าเป็นลมดีกว่าเว้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยมันเหนื่อยจริงๆนั่งดีๆนั่งดีเมื่อยยังเมื่อยยังมันเหนื่อยจริงๆเว้ยเป็นลมเป็นลมเป็นลมเว้ยเบื่อเบื่ออยู่เบื่อจริงๆเว้ยเบื่อแล้วเป็นลมแล้วเบื่อจริงๆเว้ยไม่อยากอยู่ด้วยนะเบื่อจริงๆเว้ยเบื่อจริงๆเป็นลมเป็นลมเฮ้ยน้องไงจริงๆเลยเอาแน่เอาน้ำลายเน้น